ผู้ใดครองมหาสมุทรได้ผู้นั้นย่อมได้ครองโลกพลานุภาพเหนือมหาสมุทรเจาะลึกกองเรือยุทธการสหรัฐอเมริกามหาสมุทรปกคลุมพื้นที่กว่า 70% ของโลกใบนี้และใครก็ตามที่สามารถควบคุมเส้นทางน้ำเหล่านี้ได้ผู้นั้นคือผู้กุมชะตาเศรษฐกิจและการเมืองโลกตลอดศตวรรษที่ผ่านมากองทัพเรือสหรัฐไม่ได้เพียงกองกำลังป้องกันประเทศแต่พวกเขาคือสัญลักษณ์แห่งอำนาจที่แผ่ขยายไปทุกตารางนิ้วของหน้าน้ำสากลในสารคดีชุดนี้เราจะออกเดินทางไปสำรวจเขี้ยวเล็บที่ซ่อนอยู่ในกองเรือที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติตั้งแต่สนามบินลอยน้ำขนาดมหึมาไปจนถึงมัจจุราชไร้เสียงที่ซ่อนตัวอยู่ใต้แรงกดดันมหาศาลของก้นบึ้งทะเลอะไรคือความลับที่ทำให้กองเรือแห่งนี้ยังคงเป็นอันดับหนึ่งและเทคโนโลยีใดที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าการรบทางทะเลไปตลอดกาลบทที่ 1 ปราสาทเหล็กแห่งศตวรรษที่ 21 หากจะกล่าวถึงสัญลักษณ์ของกองทัพเรือสหรัฐสิ่งแรกที่ต้องนึกถึงคือเรือบรรทุกเครื่องบินนี่ไม่ใช่เพียงเรือรบแต่มันคือฐานทัพอากาศเคลื่อนที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์เรือชั้นเจอรัล อาร์ฟอร์ดคือจุดสูงสุดของวิศวกรรมทางเรือลำล่าสุดมันถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการต่อเนื่องได้นานถึง 20 ปีโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงลองจินตนาการถึงดาดฟ้าเรือที่กว้างขวางพอๆกับสนามฟุตบอล3 สนามต่อกันที่นี่คือบ้านของฝูงบินขับไล่ยุคที่ 5 อย่าง F-35C Lightning II ซึ่งเป็นเครื่องบินล่องหนที่เรดาร์ยากจะตรวจจับได้แต่หัวใจสำคัญที่เปลี่ยนเกมการรบคือระบบ E-Mouse หรือระบบดีดส่งเครื่องบินด้วยพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้ามันช่วยให้เครื่องบินทะยานขึ้นฟ้าได้ถี่ขึ้นและนุ่มนวลขึ้นลดการสึกหรอของตัวเครื่องได้อย่างมหาศาลแต่ในความยิ่งใหญ่นี้มักจะมีคำถามตามมาเสมอว่าในยุคที่ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบมีความแม่นยำสูงขึ้นเรื่อยๆยักษ์ใหญ่เหล่านี้ยังคงปลอดภัยอยู่จริงหรือบทที่ 2 เอจิสข่ายใยแมงมุมแห่งการป้องกันคำตอบของคำถามเมื่อครู่ซ่อนอยู่ในเรือคุ้มกันที่ล้อมรอบเรือแม่เอาไว้ครับนั่นคือเรือพิฆาตชั้นอาร์ลีเบิร์กเรือเหล่านี้ติดตั้งระบบที่เรียกว่า Aegis Combat System ซึ่งเปรียบเสมือนดวงตาที่มองเห็นทุกสรรพสิ่งระบบเรดาร์แบบ Phase Array สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ตั้งแต่ผิวน้ำไปจนถึงชั้นบรรยากาศโลกมันคือระบบที่ประสานการทำงานของขีปนาวุธตระกูล Standard Missile เข้าด้วยกันโดยเฉพาะ SM-3 ที่มีความสามารถในการสกัดกั้นขีปนาวุธข้ามทวีปนอกชั้นบรรยากาศนี่คือเทคโนโลยีที่เปลี่ยนเรือรบให้กลายเป็นโล่ป้องกันภัยระดับโลกไม่ใช่แค่ป้องกันเรือในกองเท่านั้นแต่ยังสามารถป้องกันเมืองทั้งเมืองจากการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ได้อีกด้วยคำถามที่น่าคิดคือเมื่อโลกแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆฝ่ายผู้โจมตีจะพัฒนาอาวุธแบบไหนมาชิงชัยในสมรภูมิถัดไปบทที่ 3 สงครามเงียบใต้คลื่นคลั่งในขณะที่บนผิวน้ำเต็มไปด้วยความน่าเกรงขามภายใต้ผืนน้ำที่มืดมิดกลับมีความน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่ากองเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของสหรัฐคือเครื่องมือในการป้องปรามที่ทรงพลังที่สุดเรือดำน้ำจู่โจมชั้นเวอร์จิเนียถูกออกแบบมาให้เงียบสนิทจนแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของเสียงธรรมชาติในมหาสมุทรหน้าที่ของมันคือการสอดแนมและการลอบสังหารเป้าหมายด้วยขีปนาวุธทอมาฮอคแต่สิ่งที่ถือเป็นอาวุธสุดท้ายของมนุษยชาติคือเรือดำน้ำทางยุทธศาสตร์ชั้นโอไฮโอซึ่งบรรทุกขีปนาวุธ Trident II มันคือการรับประกันการทำลายล้างหากมีใครริเริ่มสงครามนิวเคลียร์เรือดำน้ำเหล่านี้ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ทะเลลึกจะทำหน้าที่โต้กลับเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีผู้ชนะในสงครามนั้นความเงียบใต้ทะเลจึงไม่ใช่แค่เรื่องของฟิสิกส์แต่มันคือเรื่องของจิตวิทยาแห่งความกลัวบทที่ 4 รุ่งอรุณแห่งสงครามเทคโนโลยีโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่มนุษย์อาจไม่ใช่ผู้ตัดสินใจในสนามรบเพียงอย่างเดียว
กองทัพเรือสหรัฐกำลังทดลองอาวุธที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่แค่ในหน้านิยายปืนเลเซอร์พลังงานสูงที่สามารถเผาทำลายโดรนหรือเรือเล็กได้ในชั่วพริบตาและรางปืนแม่เหล็กไฟฟ้าหรือเรลกันที่ยิงกระสุนด้วยความเร็ว7 เท่าของเสียงแรงปะทะของมันรุนแรงจนสามารถทะลวงเหล็กกล้าหนาๆได้โดยไม่ต้องใช้ดินระเบิดแม้แต่กรัมเดียวนอกจากนี้ยุทธศาสตร์ในอนาคตกำลังมุ่งไปที่ Ghost Fleet หรือกองเรือไร้คนขับโดรนใต้น้ำและเรือผิวน้ำอัตโนมัติจะทำงานร่วมกับปัญญาประดิษฐ์เพื่อทำภารกิจที่อันตรายเกินไปสำหรับมนุษย์บทสรุปเชิงวิเคราะห์จากการเดินทางสำรวจผ่านหน่วยรบต่างๆเราจะเห็นได้ว่าความแข็งแกร่งของกองเรืออเมริกาไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเรือหรือขนาดของปืนเพียงอย่างเดียวแต่หัวใจสำคัญคือการบูรณาการเทคโนโลยีทุกอย่างให้เป็นหนึ่งเดียวท่ามกลางความผันผวนของภูมิรัฐศาสตร์โลกกองเรือเหล่านี้ยังคงลอยลำอยู่เพื่อยืนยันหลักการเสรีภาพในการเดินเรือแต่มันก็นำมาซึ่งคำถามสำคัญว่าในวันที่เทคโนโลยีรุดหน้าไปจนมนุษย์ตามไม่ทันความสมดุลของอำนาจบนมหาสมุทรจะนำพาเราไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืนหรือการเผชิญหน้าที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และนี่คือเรื่องราวของพลานุภาพแห่งมหาสมุทรอาวุธที่เปลี่ยนโลกและเทคโนโลยีที่จะกำหนดอนาคตของพวกเราทุกคนแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างคุณคิดว่ากองเรือที่ยิ่งใหญ่แบบนี้คือตำรวจโลกที่ช่วยให้ท้องทะเลปลอดภัยหรือการข่มขู่ที่ยิ่งกระตุ้นให้ประเทศอื่นเร่งสะสมอาวุธตามระหว่างเรือบรรทุกเครื่องบินที่ยิ่งใหญ่กับฝูงโดรนไร้คนขับที่ราคาถูกและมาเป็นกองทัพคุณคิดว่าอะไรคืออนาคตที่แท้จริงของการรบทางทะเลลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกันดูนะครับผมรออ่านความเห็นของทุกคนอยู่เพราะเรื่องนี้ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิด 100% ครับถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาเชิงลึกแบบสารคดีที่ให้ทั้งความรู้และชวนคิดแบบนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานและกด Subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพราะใน EP หน้าผมจะพาคุณไปเจาะลึกเทคโนโลยีจากฝั่งอื่นของโลกบ้างดูสิว่าจะมีใครที่ก้าวขึ้นมาท้าทายบัลลังก์เจ้าแห่งมหาสมุทรนี้ได้บ้างสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมตั้งแต่ต้นจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ